10 bad bitches in a mash. Wrist on Millie, rock them diamonds on me dancing. When you working hard, then your money start expanding. I got model bitches wanna lick me like some candy. And them drugs come in handy. Last name Savage, bitch, but no, I'm not Randy. Hit her with no condom, had to make her eat a plan B. เช็คอินกันโรงแรมสวยมากว้าวน่ารักจังเป็นแบบกระจกรอบด้านตรงนี้คือห้องน้ำใช่ปะแล้วมันก็เป็นแบบห้องอาบน้ำก็เลยงงว่าอ้าวแล้วเขาฉี่กันตรงไหนนี่ห้องฉี่ห้องอึซ่อนอยู่ตรงนี้เป็นการรีวิวที่อินไซต์สุดๆเพราะว่านั่งฉี่อยู่แล้วก็ถ่ายบล็อกไปได้ด้วยนี่ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีที่ฉีดมีที่ฉีดตุ๊ดด้วยนะคะตอนนี้เรากำลังจะเดินไปหาอาหารมื้อแรกกินร้อนมากร้อนแบบร้อนยิ่งกว่าที่กรุงเทพอีกตรงนี้มันเป็นฟิลแบบเหมือนเมืองเก่าแบบตึกเก่าๆแล้วนี่ชอบมากซึ่งเอาจริงๆตรงนี้เดินไปเดินมาคือคล้ายๆแบบโอทาวน์ภูเก็ตเลยสวยมากมาลองชิมไก่กันก่อนเลยฟิลลิ่งแบบไก่แดงย่างแถวแบบบ้านเราอ่ะแต่จะออกรสชาติเปรี้ยวๆแล้วก็มีกลิ่นลมควันนิดนึงอันนี้จะเป็นแบบแกงผักรวมนะคะแกงผักรวมคือดีมากแล้วลองนานอร่อยมากshoulders in the form of this beat. Ain't nothing sweet on the street for good. These I could be. Come on, complete and unique. So get back in your. เจอลูกบ้านแม็กลินซีเครดนะคะขอบคุณนะคะชื่อน้องอะไรคะเนี่ยชื่อเบคค่ะน้องเบคที่ได้เจอนะคะไปไหนกันต่อดีเราอุ้ยพามาร้านไอศครีมLogic up, think with a lost enterprise. A lot of brothers from together got the gift. Yeah, peace to the West Coast and East. We fab. Oh, need I make mention that the crew we got make things get hot like a fofo shot blast. But we don't promote no guns, but don't turn that cheek. In the world that we live, kindness is viewed as weak. So we gotta stay on point for all these lizards and snakes. Some of them come as friends, some of them come as jakes. We decipher all the flaws and build grounds with our friends. Why is that? So we can live right until time ends. Yo, why is that? Amalgamate so we can get these ends. Yo, true that. Buster and tip, you know we make minds, man. I call it the ill vibe bus. ใครมาที่นี่คือเรื่องการเดินทางไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะว่ามี Grab เห็นไหมไม่เห็นก็ตามแต่ว่ามี Grab ค่ะทุกคนจริงๆมี Grab จริงๆเราจะไป Kimberly Street Food กันนะคะฟิลเยาวราชนะนี่ดูรีวิวมานั่งจากโรงแรมเราไป45 บาทเท่านั้นเองถึงแล้วค่ะเยาวราชที่นี่เหมือนเยาวราชเลยอะHello, welcome. We just had ice cream for the second time today. 2 fucking scoops. Lemon butterscotch and Ninin one for cookies. We couldn't eat it all, so Nick had to eat it. What's that?
เป็นไง Thailand is better. อาหารเช้าที่โรงแรมนะคะนินตักอันเนี้ยเป็นชิคเก้นเคอรี่มาอร่อยมาก แล้วเขาก็จะมีข้าวมีปลากรอบมีผักให้โรยๆเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งนินไม่ได้ตักข้าวมาเพราะว่ายังอิ่มจากอาหารเมื่อคืนอยู่ก็เลยกินเป็นแค่ไก่กับผักแต่ว่าแกงไก่คืออร่อยมากมันจะออกแบบเผ็ดๆหอมๆมีความแบบหวานปลาแรมนิดๆฝนตกพรำๆเราเพิ่งกินเบรคฟาสต์เสร็จก็มาคาเฟ่ต่อเลยเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรอุ๊ยโรงแรมข้างหลังสวยมากกำลังมาเดินตรงที่เป็นสตรีทอาร์ตก็มีร้านแบบขายของเยอะมากมีร้านอาหารเยอะด้วยถ้าใครแบบไม่รู้จะไปเดินตรงไหนในปีนังคือมาตรงนี้เลยมีครบทุกอย่าง Loyalty got royalty inside my DNA. Cocaine quarter piece got war and peace inside my DNA. I got power, poison, pain, and joy inside my DNA. I got hustle, though ambition, flow inside my DNA. I was born like this, it's born like this, immaculate conception. I transform like this, perform like this, wish out you a new weapon. มาที่นี่คือไม่ได้ทำอะไรมากนอกจากกินอีกแล้วเรียกว่าชิคเก้นเรนดัมฟีลแบบแกงไก่มัสมั่นคือฟิลนั้นกินกับข้าวแล้วก็มีเครื่องเคียงมาที่อร่อย Yeah, nah. Go. Why'd you stop walking? And action. Just keep walking. It's not good. Action. You're walking way too fast. No. And go. Walking way too fast. 2, 1, walking. Keep walking. And let go. I'm doing it wrong. And walk. No. Better grab it with that hand this time. the right hand วันโห ตอนเย็นวันนี้นะคะนิกอยากกินแบบสเต็กใช่ไหมเราก็เลยเสิร์ชหาใน Google กันนะคะก็เลยไปเจอร้านชื่อร้านมีเนตเราก็พยายามอ่านรีวิวปรากฏว่าแบบเป็นร้านแบบสเต็กเฮาส์จริงจังนะคะเขามีเนื้อให้เลือกเยอะมากไม่ทานเนื้อนะคะก็มีแกะแล้วก็มีซีฟู้ดอื่น Jam just like a jingle, start choosing her, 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 start choosing her. จะบอกว่าร้านเมื่อกี้ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะคะถ้าเต็ม10ให้แค่แบบ6 พ
อเพราะว่าสปาเกตตี้อร่อยแต่เนื้อคือแย่มากอาจจะเป็นเพราะว่านิกเลือกเนื้อไม่ถูกก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วก็คิดเงินบริการอะไรคือช้าไปหมดนะคะ ก็เลยแบบไม่ค่อยพอใจกับดินเนอร์เมื่อกี้ก็เลยมาหาอะไรทานเพิ่มกันนะคะ ซึ่งมินก็มาที่ Oyster Bar Have you ever had two dinner in a row? Yeah. Start choosing, ho. Start choosing, ho. Do it bigger than my foes. All them niggas hoes. I just bought a couple O's just to kill my lows. I've been dipping, I've been ดี sliding, ปะ I've been cutting. โคตร fresh เลย Got my neighbors staring at me, they think something good. Ain't no catch, young niggas getting money now. All that shit that used to bother me be funny now. I'm about to cop another pendant with my last bet. How you got all them opinions with no assets? But it's cool, I guess I can be the bad guy. Cause they eating top ramen. แดดที่พกมาในทริปนี้นะคะของมิซูมิชอบมากคือหลอดเล็กพกพาง่ายนะคะ แล้วก็เนื้อบางเบาคุมมันดีมากนะคะ อันนี้เขาบอกว่ากันแดดสิวเนื้อเบาแมตต์คุมมัน10 ชั่วโมงซึ่งเรื่องจริงเมื่อวานนี้นินใช้แล้วก็แต่งหน้าเดินทัวร์นั่นนี่ก็คือหน้ามันน้อยมากๆนะคะเนี่ยซึมง่ายสุดๆวันสุดท้ายของการอยู่ที่พะนางหยอกอักเสบ Penang curry. พะนางแล้วนิกคิดว่า ตอนแรกนิกบอกว่าปีนังอ่ะเป็นเมืองที่แบบเป็นต้นตอกำเนิดของพะแนงเพราะแบบปีนังพะแนงพะนังพะแนงนางก็เลยคิดว่าจะได้มากินพะแนงที่นี่ไปเอาความคิดนี้มาจากไหนก็ไม่รู้ I wonder why people are looking at me funny when I'm gonna eat Penang curry. จะมากินพะแนงที่พี่นางเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วก็จะไปกินกันอีกแล้วนะคะ เรามีไฟล์เย็นเราก็เลยเดี๋ยวจะออกไปทัวร์ข้างนอกกัน เบรคฟาสต์ที่นี่ดีมากแบบมากกาแฟดีปะ10 ไปเลยสลัดแบบ10 อร่อยมากโคตรเฟรชสวีทโพเทโต้ฟรายก็คือ10 แบบทอดมาใหม่ๆไม่ใช่แบบแช่แข็งนะคะ You tried the sauce as well? อันนี้บีฟสตูแล้วข้างล่างน่าจะเป็นมันบดโอ้ไม่อยากจะพูดมื้อสุดท้ายที่ปีนังก็ยังกินอยู่นะคะเนี่ยแค่กินก็หอมชื่นใจคริสปี้เลย Yeah. Cheers Happy birthday นานาแปดวงสภา Happy birthday นานาแปดวงสภา สุขสันต์วันเกิดนะครับ Birthday song Thank you